สวัสดีครับพวกช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาชวน DIY ครับเป็นระเบียงกันศาสตร์ระเบียงนะครับนะตัวด้านบนนะครับนะก็อันดับแรกเนี่ยเราก็เริ่มกันเลยนะครับวัดระดับก่อนเลยนะครับวัดระดับตัวนี้เนี่ยวัดเพื่อที่จะหาตำแหน่งที่จะวางคานเหล็กนะครับนะทีนี้เนี่ยผมใช้วิธีนี้เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าด้านบนมันไม่มีอะไรเลยนะครับว่างๆนะเราไม่สามารถวัดได้นะครับนะเช่นตัวอย่างวัดด้านหน้านะครับด้านหน้ามันเป็นพื้นที่ว่างๆเลยนะครับไม่สามารถเอาอะไรเป็นตัวอ้างอิงได้เลยนะครับเหมือนด้านในนะครับด้านในมันอาจจะใช้ตัวบัวหรืออะไรพวกนี้เป็นตัวอ้างอิงได้นะครับเนี่ยวัดจากเพดานก็ได้นะครับเป็นตัวอ้างอิงนะฮะแต่ว่าข้อเสียมันก็คือว่าเราจะมาวัดฝั่งที่มันไม่มีอะไรเลยไม่ได้นะครับเช่นฝั่งข้างหน้านะฝั่งข้างหน้านี่มันเป็นพื้นที่ว่างๆเลยนะครับนะเป็นอากาศอย่างเดียวเลยนะครับก็วัดซ้ายขวานะครับอันนี้เนี่ยมันจะต้องเอียงเทมาหน้านิดหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ความต้องการเรานะครับจะเทมากเทน้อยนะนะครับเสร็จแล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะครับวัดซ้ายขวานะเอาให้เท่ากันนะครับนั้นก็ไปตัดเหล็กนะครับข้างนี่ข้างเหล็กที่นี้เนี่ยผมใช้ตัวเสาเป็นตัว2x2นะครับมีใครจะใช้ตัวบางกว่านั้นก็ได้เนื่องจากมันเป็นหลังคาโพลีคาร์บอเนตนะฮะมันเบานะครับนะจะใช้เหล็ก1x1ก็ได้หรือ3x4ก็ได้ครับเป็นตัวคาดนะแต่ตัวที่รับน้ำหนักจริงๆมันก็คือเสากับตัวคานนะครับในที่นี้เนี่ยผมใช้ตัวเหล็ก1x2นะครับเนื่องจากมันเป็นเศษเหลือนะฮะก็ตัวนี้ค่อนข้างหนานิดนึงนะครับการใช้เหล็กบางเหล็กหนาเนี่ยมันแล้วแต่งานนะครับนะแล้วแต่ความชำนาญด้วยนะครับถ้าชำนาญมากแล้วก็ใช้บางได้นะครับนะเนื่องจากว่าบางเนี่ยมันจะเชื่อมยากนะครับรอยเชื่อมมันจะทะลุหมดเลยครับนะทะลุง่ายมากนะเพราะฉะนั้นเวลาเชื่อมนี่ต้องแต้มยกนะครับถ้ามันหนานะครับหนาสัก2มิลนะหรือ2.3อะไรพวกนี้นะครับนะหรืออย่างน้อยก็1.8นะครับนะตัวนี้จะเชื่อมง่ายหน่อยนะครับแต่ยังไงก็เหมาะสมกับการแต้มยกอยู่ดีนะครับนะงานพวกนี้ต้องใช้การแต้มยกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยครับนะเชื่อมเพจนะครับเชื่อมเพจกับตัวคานนะครับให้มันเอียงนิดนึงนะครับแล้วก็มาทาสีเลยครับมาเก็บงานสีก่อนนะฮะทารวมๆหลักๆไปก่อนนะครับนะเนื่องจากว่าไม่อยากให้มันเป็นเลอะเทอะข้างบนนะ
ก็ทาตัวงานหลักไปก่อนเลยนะครับชิ้นใหญ่นะฮะเยอะๆอะไรพวกนี้ก็ทาไปก่อนเลยนะฮะแล้วค่อยไปเก็บเพิ่มเติมมาตอนรอยเชื่อมนะครับเนี่ยครับจากนั้นก็ไปวัดตำแหน่งเพจเลยครับเอาเพจไปทาบเลยนะแล้ววงไว้นะครับเพื่อที่จะเจาะรูยึดเพจนะครับยึดเพจเนี่ยไอเมื่อกี้ที่ผมเชื่อมนะครับนะเชื่อมไว้เอียงนิดนึงนะคือมันเอียงนิดนึงอยู่แล้วนะครับเวลามาประกอบปุ๊บมันจะเอียงเทลงมาหน้านะครับไม่ให้ฝนไหลย้อนกลับเข้าข้างบนได้นะครับไม่งั้นถ้ามันเอียงหรือว่าเสมอกันเนี่ยมันจะกลายเป็นเวลาฝนสาดเนี่ยมันจะย้อนนะน้ำจะไม่เทลงมาข้างหน้านะครับอันนี้ก็วัดขนาดของปุ๊กวัดความยาวนะครับแล้วก็กระดาษกาวนะครับมาร์กเอาไว้ประมาณกะเอาเลยครับไม่มีปัญหาครับตรงนี้นะลึกไปตื้นไปก็เพิ่มได้แล้วก็ไปเจาะนะครับเจาะให้พอดีกับกระดาษกาวนะครับที่เรามาร์กเอาไว้นะที่เวลาตอกปุ๊กเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะได้จมพอดีนะครับมิดหัวพอดีนะก็เจาะให้ครบ4รูเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันเป็นอิฐมวลเบานะครับเพราะฉะนั้นมันทำงานง่ายนิดนึงเวลาตอกปุ๊กเข้าไปนะครับนะขันน็อตออกมาก่อนครับให้หัวน็อตตัวเมียเนี่ยเสมอกับน็อตตัวผู้นะฮะเสร็จแล้วค่อยตอกนะครับไม่งั้นหัวมันจะบานนะครับนะถ้าตอกเฉพาะน็อตตัวผู้ที่มันยื่นออกมานะครับพอตอกเข้าไปแล้วมันจะบานแล้วทีนี้ขันไม่ได้นะครับพยายามเลือกตอกสว่านให้พอดีนะครับนะไม่แน่นไปไม่หลวมไปนะครับนะถ้าหลวมมากมันก็จะไม่อยู่นะครับถ้าแน่นไปก็จะตอกเข้ามันก็จะบานนะครับมันจะอาจจะเสียหายได้หรือตอกไม่เข้าเลยเราประมาณนั้นนะครับก็เอาคานที่เชื่อมสำเร็จแล้วนะครับนะมายิงได้เลยครับนะครับสังเกตดูผมจะเอียงนิดนึงนะมันต้องทำแบบนี้แต่เดี๋ยวไม่ได้ทำอันไหนที่สามารถทาสีได้เลยผมก็ทาสีไปก่อนเลยนะครับนะครับใช้ตัวระดับน้ำวัดอีกทีหนึ่งนะครับวัดอะไรวัดเพื่อที่จะให้เสามันตั้งตรงนะครับเสร็จแล้วใช้ครีมล็อกนะครับจับเอาไว้แล้วก็มาเชื่อมโคนเสาเลยครับไม่ให้มันเลื่อนนะหลักๆเนี่ยจะแต้มไว้ก่อนนะครับแต้มไว้เนี่ยเผื่ออะไรเผื่อที่จะขยับเผื่อที่จะอะไรพวกนี้นะครับนะเผื่อมันผิดตำแหน่งเอียงอะไรก็มันจะได้ถอดออกง่ายหรือออกง่ายนะครับถ้าเชื่อมตายเลยนี่จบเลยนะครับเอาเลยนะครับแล้วก็มาเชื่อมเก็บอีกทีนึงนะตอนที่มันเรียบร้อยแล้วนะครับอาศัยแต้มยกนะครับนะ
นะครับเราวางเหล็กคาดนะครับ ตัวนี้ทำง่ายครับนะทำไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับนะเหล็กก็ไม่ต้องใช้อะไรใหญ่หนามากเลยนะครับ เพราะมันแทบไม่มีน้ำหนักนะแค่โครงมันอยู่ก็อยู่แล้วครับโพลีเนี่ยนะครับก็เชื่อมแต้มจนครบนะครับนะนะครับเสร็จแล้วก็แผ่นโพลีครับมาวางเลยนะด้านบนนะครับใช้น็อตนะปลายสว่านนะครับนะยิงแผ่นโพลีติดกับเหล็กเลยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะตัวหลังคานะครับตัวบังแดดนะมันจะช่วยได้เยอะเลยนะครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ